นคู่ครั้งแรกในรอบปีเลยไหมคะ ครับผมใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาไม่ค่อยตรงกันด้วย แล้วก็คิวแต่ละคนก็ไม่ค่อยตรงกันอะไรเงี้ยครับ อันนี้ในรอบกี่เดือนคะ เฮ้ยเกือบปีแล้ว จำไม่ได้อะ นาน ครับผม าก แต่แบบเริ่มทำในใบนายก็จะเริ่มไม่ตรงกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเพราะว่าเรางอนหนักมากอย่างนี้ อุ้ย ไม่ถึงกับงอนแต่ว่าด้วยความคือผมว่าคู่ผมมันก็เหมือนคู่ทั่วไปที่แบบมันต้องมีเรื่องแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นปกติครับจริงๆก็เหมือนเดิม ก็ ครับ ใช่เพราะว่าตั้งแต่จบโปรเจกต์มาก็ยังไม่ได้เจอเหมือนเดิมเพราะว่าเขาก็มีงานอย่างอื่นที่เขา อืม ทำ ครับ อย่างเราผู้หญิงมันต้องปรับจูนยังไงตั้งหนึ่งเวลาแบบเวลาชีวิตคู่มันหายไปอะไรเงี้ย หนูว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงแหละเหมือนพอเราคบกันทั้งสองคนก็ต้องปรับตัวเข้าหากันเหมือนมีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกันตลอด ครับ ส่วนงานแสดงตอนนี้ยัง ยังครับน่าจะอีกนานอยู่เพราะว่าตอนนี้แต่ละคนก็มีโปรเจกต์ที่มันวางไว้ของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยครับ กลับมาเหมือนโปรเจกต์นายไปนายมันหมดแล้วอะไรเงี้ยต้องมีแผนเที่ยวแผนอะไร ไม่มีครับ ใส่หัวเลย ไม่ อย่าง มี ที่บอกว่าเหมือนเขาก็มีโปรเจกต์ที่วางรออยู่แล้วหรือว่ามีซีรีส์ที่ถ่ายอยู่แล้วก็มีโปรเจกต์ที่เหมือนวางไว้ มันก็เลยยังไม่ได้มีเวลาที่ว่างเหมือนเดิม ใช่ใช่ ไม่อยากจะหาเวลาแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้หรอคะ ก็อยากแต่ว่ามันด้วยความที่พอโปรเจกต์มันจบปุ๊บแล้วเราหาทางที่มันเป็นไปได้ต่อแล้วมันมีความจำเป็นที่มันจะต้องรันต่อเลยอะครับมันก็เลยแบบมันก็ต้อง ไม่ได้แหละ มันไม่ได้ครับ อย่างนี้ความชีวิตความหวานมันไม่แบบไม่ลดลงเหรอดูแบบจืดอะไรเงี้ยเป็นไหม ไม่นะครับมันก็ปกติอะครับผม เราทำความเข้าใจกันยังไงในภาวะที่แบบต่างคนต่างงานเยอะไม่มีเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยกัน แล้วก็ถ้าว่างก็เจอกัน ต้องมีข้อตกลงไหมว่าอาทิตย์หนึงเธอเจอฉันสักวันหนึ่ง มันดันกำหนดไม่ได้ค่ะ กำหนด ว่า ไม่ได้ อาทิตย์หนึงมันจะว่างหรือเปล่า ครับ เจเนคะเหมือนที่บ้านเจอภาวะฝุ่นวิกฤตเลย ใช่ครับ ตอนนี้ก็ยัง จบหรือยังขอโทษ ได้ครับ โอเค ไปเรื่องนี้เลย หลายๆคนเป็นห่วงมากเพราะว่าเชียงใหม่ ผมก็เป็นห่วงครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดได้เยอะน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าภาวะฝุ่นทางภาคเหนือมันหนักหน่วงมาก ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่แค่เชียงใหม่แล้วมันลามไปแบบหลายจังหวัดในภาคเหนือเลย ซึ่งอย่างพูดตรงๆนะอย่างผมเป็นเด็กเชียงใหม่ใช่ป่ะครับ ผมอยู่ที่นั่นตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย คือด้วยความที่ทุกหน้าร้อนเนี่ยที่เชียงใหม่จะเป็นอยู่แล้วครับเป็นปกติ แต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างหนักแล้วผมรู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปแล้วมันก็เป็นมาทุกปีเนาะทำไมมันไม่ถูกได้รับการแก้ไขสักทีอะไรก็เลย พ่อแม่เราอยู่ที่นู่นใช่ไหม อยู่ที่นู่นครับ เขาบ่นให้ฟังหรือมาอะไรให้ฟัง บ่นทุกวันครับแล้วก็แบบด้วยความที่เราก็พยายามเตือนให้เขาใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันด้วยความเป็นผู้ใหญ่อะเนาะมันก็มีความอึดอัดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ผมก็เป็นห่วงแล้วก็รอบล่าสุดที่กลับเชียงใหม่ไปคือปัญหามันหนักจริงๆแล้วผมก็เวลาขับรถไปที่ถนนเนี้ยเราก็ยังเห็นหลายๆคนที่เขายังไม่ได้ตื่นตัวในเรื่องของอะไรแบบพวกนี้อาจจะเป็นเพราะว่าข้อมูลทางสุขภาพมันยังไปไม่ถึงอะไรเงี้ยค พ่ รั อบ แม่นี่ได้รับผลกระทบยังคะแบบว่าป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังครับยังแต่ว่าผมแค่กลัวว่ามันจะมีส่งผลต่อสุขภาพในอนาคตเพราะว่าอย่างนั้นมันก็คือพูดจริงๆก็เริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าปัญหาสุขภาพมันจะมาอะไรความที่มันมีฝุ่นหรือว่ามลภาวะมันจะช่วยเร่งให้แบบเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยครับ มีแผนจะเอาครอบครัวมาอยู่กรุงเทพสักพักรอให้หาย เอ่อคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเราก็มีธุรกิจหรือว่างานที่ต้องทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยครับสิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็พยายามใช้พื้นที่ของเราในสังคมในการพูดเป็นหนึ่งเสียงที่จะให้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องแบบช่วยออกมาจัดการหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าปล่อยไว้นานมันก็ดีครับ มันมีผลต่อการท่องเที่ยวในจังหวัดเราด้วย ใช่ครับแต่ว่าคือก็เข้าใจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วการเผาป่าที่มันเกิดก็คือเกิดจากการต้องทำเกษตรอะไรเงี้ยมันอาจจะมีวิธีแก้ไขที่มันเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันไปได้ทั้งคู่ทั้งด้านการเกษตรด้วยแล้วก็ทั้งสุขภาพของคนในพื้นที่ด้วยอะไรเงี้ยครับ อย่างต้าเหนิงเหมือนถึงแกกับเจจูบจริงในซีรีส์ที่บอกว่าอะไรจะเผาเป็นปรมาณู จริงๆมันก็เหมือนกันแบบหยอกกันเล่นนั่นแหละเพราะว่าจริงๆเราก็สนิทกันมากแล้วรู้จักเจมส์ก่อนเจอีกอะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้ว เขา คะ ก็เหมือนกับแฟนเป็นสองคนเจ๊ อะไรนะครับ เหมือนควงแฟนเป็นสองคน เป็นรักที่ยุ่งซับซ้อนมากเลย ครับผมมันค่อนข้างพูดยากครับ คือขำๆใช่ไหมไม่ได้หึง ถามค่ะแล้วก็คือ
ว่าถ้าจริงหนูจริงจังหนูจะไม่กล้าโพสต์อย่างนั้นแน่ แต่เราดูช็อตนั้นเล ไม่ ย ได้ดูแล้วมีคนส่งมาเยอะมาก มันเป็นห่วงแทนเราอะไรอย่างนี้ น่าจะ แต่ว่าเรื่องระหว่างเรา3คนมันก็ค่อนข้างพูดยากเพราะว่าตอนนี้เรายัง เดี๋ยวหนูออกไปเองค่ะถ้ามัน เรา ยาก เรายังหาข้อตกลงที่จะอยู่ด้วยกัน3คนยังไม่ได้ครับ เขาอย่างเจมีมาบอกต้าเหนิงไหมว่าก่อนจะมีฉากนี้อะไรเงี้ยต้องเก็บ ไม่ได้บอกครับ คือไม่กล้าบอกหรือว่าไง เปล่ามันเป็นความลับทางบริษัทครับ แล้วแบบคือส่วนใหญ่แล้วที่เป็นบทของหนังอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้กันอย่างเรื่องที่หนังเล่นอยู่ตอนนี้ผมก็แบบไม่รู้อะไรเงี้ยครับผม แล้วหนึ่งมีแอบตกใจไหมตอนเห็นตอนแรกเห็นคนส่งมาให้ดูเป็นตกใจไหม นิดนึงอะค่ะแต่ว่าเขาเคยมีซีนแบบนี้อยู่แล้วในครั้งแรกมันเลยครั้งที่สองมันเลยไม่ตกใจเท่าครั้งแรกเลย ทางเจมส์เขามีมาแซวเรามีอะไรอย่างนี้ไหม อะไรนะคะ ทางเจมส์เขามีมาแซวเราบ้างปะ ชีวิตจริงไม่แซวหรอกค่ะแต่ว่าจะอยู่ในโซเชียลเนี่ยแต่เราจะหยอกกันเหมือนแบบมันได้คุยกันอะไรเล่นๆอย่างเงี้ย แสดงว่า เจเรา จริงๆมันก็ดีไงคะกับละครแล้วก็ดีกับเขาเรียกฟีดแบ็กดีแล้วก็โอเคแหละ ครับ แสดงว่าคู่เราเวลามันมีบทแบบเลิฟซีนหรืออะไรอย่างงี้ไม่ต้องมาขออนุญาตกันใช่ไหม ก็คุยต้องคุยอะครับมันเหมือนเป็นการให้เกียรติกันมากกว่าครับ แต่ทำไมกับเจมไม่ต้องคุยอ่ะของเรา ก็บอกแล้วไงว่ามันซับซ้อนครับ โอเคอ่ะได้ข่าวว่านาดา ตอนนี้หมดแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ระหว่างการที่จะรอเซ็นสัญญาแล้วก็ต่อมันปกติระยะสัญญามันก็จะมีไอ้ช่วงที่หมดแล้วก็เริ่มต่อใหม่แล้วก็รอเซ็น คือเรายังยืนยันว่าจะต่ออยู่ใช่ไหมคะ ต่อค่ะ แสดงว่าค่อนข้างสบายใจการทำงานกับการป้อนงานอะไรอย่างนี้ ค่ะ ปกติมันเป็นสัญญากี่ปีคะของ 5 ปีค่ะน่าจะเป็นแบบเรายังไม่ได้อ่านตัวสัญญาอย่างละเอียดก็เดี๋ยวรอ แสดงว่าตอนนี้ก็มีงานละครซีรีส์อะไรก็เรื่อยๆ จริงๆก็ตอนนี้ที่มีถ่ายอยู่ก็มีมาอย่างนั้นค่ะที่กำลังถ่าย ใกล้แล้วนะครับทางช่องวันครับผม จริงค่ะ ครับผมส่วนของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีตามมาทางช่องวันเหมือนกัน แล้วก็ปลายปีเนี่ยจะมีหนังครับผม Rally to See Movie ครับ มีอะไรอีกไหมคะ อะไรนะครับโอ้มีเต็มไปหมดเลยเต็มไม่ได้ ฝากติดตามด้วยนะคะ ครับงานหน้าพี่ๆมาหาผมอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพูด ขอบคุณค่ะ